ชื่อจริงๆชื่อวรุณการธรรมรัตน์จินดามีท่าดีจริงชื่อเมตตาบ้านนี้ชื่อเท่าไหร่ชื่อรองชื่อมะยมชื่อรองชื่อมะยมจะแซวหนูเขินขอบคุณค่ะสาธุกดง่ายหายเร็วค่ะติดตามนะคะคุณจังหวัดชัยภูมิค่ะเดี๋ยวพร้อมไหมพร้อมค่ะทีมพักพร้อมไหมเริ่มมาวิ่งมา7 6 5 4 3 2 1 กลับมาทั้งคู่เลยชุดที่1จบแล้วชุดที่6จ้ะ10 9 8 7 6 1กลับจ้ะโอ้โหพี่นีนี่ใช้10 วินาทีนี่ได้คุ้มค่ามากไม่รีบกลับก่อนเลย7 6 5 4 3 2 1 0เอาเซตต่อมาเซตต่อ